เราจะดูว่าได้ปลาสักกี่ตัวครับก็เป็นชาวบ้านนะครับผมเป็นชาวบ้านชาวอีสานนะครับมาทำงานช่วงนี้ตัดอ้อยที่กาญจนบุรีก็เลยมาลงคัดหากินกันตอนช่วงเช้านี้นะครับผมก็มีพี่กับน้องครับมากันเป็นทีมงานเลยครับนู่นด้วยก็มาจากอะไรนะอุบลเหรอมาจากอุบลกันนะครับผมเหวี่ยงแม่นเหลือเกินหลังที่2ครับลงไปแล้วเปิดไว้อย่างนี้เลยไม่แห้งครับท่านผู้ชมขึ้นตัวเบลอเลยโอ้ตัวใหญ่นะเนี่ยตัวใหญ่เดี๋ยวมันต้องเมื่อกี้เบ็ดนี้แหละอ๋อปลาอยู่ตรงนี้ผมก็ตีอยู่แค่ตรงนี้แหละต้นยกข่าวนี่ก็เป็นกำนะครับเป็นกำเป็นตอครับเป็นตอแล้วมีคนปลูกไว้ตอนน้ำรดนะครับเป็นตอปลาไม่กินเบ็ดครับผมก็เดี๋ยวลองตีกระป๋อมครับตีชะโดดูครับบ่อนี้มันกินตัวสะพูนนี่ครับชะโดบ่อนี้ตีสะพูนเนี่ยเหมือนจะเป็นลูกชะโดนะลองดูว่ามันใช่หรือเปล่าไอ้น้ำยิ้มเนี่ยเดี๋ยวรู้เลยชึบไม่รู้ว่าจะตีถึงป่ะนะโอเคถึงอยู่ตรงประเด็นเป๊ะมันต้องตีให้เลยมันตีได้แค่นี้ตีได้แค่นี้จริงๆไม่ตีไปสักกลางวงเลย มันต้องตีให้เลยมันตีได้แค่นี้เล่นแต่วงแตกเลยได้เลยไม่รู้ทีนี้ฮะหายไปเลยแต่เราเอาลูกยางผายอย่างนั้นมั้งไล่ตีเลยน้องครับก็เก็บตะกร้าให้ครับตรงนู้นเพราะว่าผมจะตีเบ็ดไปทางนู้นนะครับก็แบกกันมาแล้วครับได้เยอะป่ะฮะผูกหมดแล้วไม่ได้ดูเลยปลาจีนตัวใหญ่ป่ะตัว2 โลกว่าโอ้โหเลยไม่ได้ดูเลยเขาใส่ถุงเรียบร้อยแล้วปลาจีนตัว2 โลกว่าครับได้หลายตัวครับเป็นที่แบกไปนะครับเขาใส่ถุงแล้วเราเลยไม่ได้ดูเลยปลาจีนครับเดี๋ยวผมจะมาตกให้ดูมีอาจารย์บอกสูตรบาอีกแล้วตกปลาจีนวันนี้เอาปลาธรรมดาไปก่อนนะเอาให้ได้ก่อนตะกอลูกสุดท้ายครับ3 ไม้ครับวันนี้จะได้เลิกลงน้ำครับระหว่างกลางตรงนี้นะครับปลาใหญ่ขึ้นบ่อยเป๊ะก็เป็นพี่น้องชาวอีสานนะครับที่มาตัดอ้อยในจังหวัดกาญจนบุรีในช่วงนี้นะครับก็เลยใช้เวลาว่างนะครับยามเช้าหรือยามเย็นอย่างนี้ออกมาทำหากินกันอย่างนี้นะครับผมได้มาเยอะเลยโอ้โหแสดงว่ากระสอบที่แบกไปเมื่อกี้ก็เต็มเลย อันนี้กี่เซนครับมอง6 เซนครึ่งครับมอง6 เซนครึ่งครับก็ได้มาขนาดนี้ครับเมื่อกี้ที่แบกไปนั้นปลาจีนตัวใหญ่ๆนั้น12 เซนใช่ไหม14 เซน14 เซนแต่เขาไม่ได้เปิดให้ดูไงเขาใส่กระสอบไว้เลยอดดูเลยโอ้ได้เยอะคุ้มมากเลยครับเพียบเลยก็นั่นแหละครับวิธีไทยๆครับผมลงตะคาดปักเบ็ดวานแหครับ
ของผมก็จะเป็นสไตล์นั้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ไม่รู้ไปได้สูตรเหยื่อมาดีก็เลยบ้าตกอันนี้ฮะตกเบ็ดลังไปหายไปเป็นอาทิตย์เนี่ย ปลาตกเป็นลังเหมือนจะมีปลาดึงเหมือนจะมีปลาดึงครับผมแน่มีดึงจริงด้วยแต่ติดหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ ผมอยากให้มันดึงลอกอย่างแครกนะครับ นี่มันจะเป็นตัวเล็กดึงนี่มันตัวเล็กก็เบ็ดลงทุนนะครับซื้อเบ็ดกามาเชียร์ซอง40 บาทก็มี5ตัวก็ตกตัวละ8 บาทนะไม่ติดเฉยเลยเงียบครับก็ตกปลาครับงานพักผ่อนหย่อนใจนะครับเบ็ดฝรั่งครับไม่มีอะไรมากมายเอาจริงเอาจังก็ไปลงตะคัดอย่างนั้นครับได้เพียบดึงอยู่แต่ตัวเล็กครับไม่เอาด้วยยิงของน้องได้น้อยครับผมอันนี้กี่เซน8 เซนครับ 8 เซนได้น้อยกว่า6เมื่อกี้6ได้เต็มเลย น้อง มันทิ้งห่วงยางไว้ผมแบก ได้นิดเดียวเอาที่ห่วงยางให้แบกกลับเลยก็ทำง่ายๆครับห่วงยางดีนั่งได้ด้วยของผมก็ดึงไปทีเดียวครับเงียบเลยงานตกปลาตะก้อครับได้ตัวเดียวก็ดีใจแล้วไม่ต้องอะไรมากมายครับตัวเดียวก็ดีใจแล้วมีตื้อแล้วตัวนี้คันนี้ที่มันกินเมื่อกี้นะครับอ๋อมันมีปลาน้อยติดมาด้วยครับนี่น่าไม่มีอะไรแล้วนี่ครับได้ปลาน้อยมาตัวหนึ่งครับดิ่งติ๊กตัวแค่นี้นะไม่ใช่แล้วครับเดี๋ยวอันนี้ปล่อยดีกว่าไม่รู้จะไปทำไมตัวเล็กไฟครับไม่ติดสักทีได้ไหมห้าแล้วว้าวขอดูหน่อยครับนี่กี่เซน13 เซนโอ้ปลานินตัวเบลเลอร์เลย13 เซนได้แค่นี้เหรอครับ2 ตัวแต่คุ้มเว้ยตัวเบลเลอร์เลยครับสู้เขาไม่ได้เขา4 เซนเมื่อกี้เขาได้กี่ตัวปลาจีนอะปลาจีนเขาได้7 ตัวเลย7 ตัวในกระสอบเลยนะเขาบอกตัว2 โลเขาคงไม่ได้เปิดให้ดูโอ้7 ตัว7 ตัวเขาบอกตัว2 โลกว่าครับบอก7 ตัวครับปลาจีนที่เห็นตัวแรกครับนี่ได้ปลานิลมาแค่2 ตัวแต่ก็คุ้มนะของเรายุ่งนานไม่เห็นจะได้อะไรเลยนี่อะไรเนี่ยน่าจะเป็นปลาขึ้นริมฝั่งเลยเหรอเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับผมการลงตะคัดดักปลานะครับผมซึ่งผมก็เคยลงให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะครับอันนั้นคือหาไปกินนะครับสำหรับการมาตกปลาแบบงานเบ็ดฝรั่งนี่ก็เหมือนจะเป็นงานแอ๊กๆนะครับผมได้ตัวหนึ่งก็ดีใจแล้วประมาณนี้ครับเป็นงานพักผ่อนหย่อนใจซะมากกว่านะครับส่วนมากก็จะไปหาทำเลเรื่อยครับไปกับน้องๆ2 คนนั่นแหละหายไปนานก็ไปหาหมายใหม่ๆไปกันเรื่อยครับไปนู่นก็ได้ไปเที่ยวเรื่อยๆครับแต่ว่าปลาก็ได้ตัวเล็กเหมือนที่เอาขึ้นมาเมื่อกี้นี้เราก็เลยไม่ลงคลิปนะครับผมมีหลายคนถามว่าหายไปไหนไม่ได้หายไปไหนครับซุ่มครับซุ่มก็วันก่อนก็ตกกับน้องๆก็ตั้งใจไปทำคลิปนี่แหละตกเป็ดฝรั่งมันก็ไม่ได้ตัวครับไปหมายดีมากน้ำลึกๆนะครับผมแต่ก็ได้มาแค่ปลาเล็กๆเหมือนเดิมครับผมก็เลยไปตกเบ็ดไทยนะครับหย่อนตามกอพักโป่งก็ได้ปลาแรดมา3 ตัวใหญ่ๆเหมือนกันสงสัยผมจะถนัดทางด้านเบ็ดเดี่ยวเบ็ดไทยอย่างนี้มากกว่านะครับผมงานตะก้อไม่เคยสำเร็จเลยอันนี้ก็เป็นไม่มาท้ายสุดเลยรอบนี้นะได้เยอะไหมโอ้โหนี่ปลาอะไรนะตัวนี้ปลากระพงเหรอปลาจีนหรือกระพงปลาจีนครับปลาจีนตัวใหญ่เลยนี่ไงที่เขาได้กันนี่ครับที่ได้กัน2 ตัวเลยนี่อันนี้กี่เซนนู่นกันนี่สวายเหรอใช่ปะสวายด้วยปลาจีนด้วยโอ้คุ้มเลยท้ายสุดครับแบกงานแบก งานแบกเลยก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับเราได้คุ้มเลยครับ ช้ากว่าคนอื่นเขาเป็นครึ่งชั่วโมงแบกเหมือนกันเหมือนเจ้าแรกเลย
าจีนปลาสวาย2 ตัวครับ ก็หมดไป1 ชั่วโมง 10 นาทีนะครับตั้งแต่เริ่มตั้งกล้องถ่ายนะครับผมยังไม่มีอะไรเลยนะครับผมได้ปลาตะเพียนแดงมาตัวเดียว ตอนนี้ก็เริ่มมีนักตกปลามาครับทีนี้ก็มาตกปลาเหมือนกัน อันนี้เป็นชิงหลิวครับเดี๋ยวดูชิงหลิวกัน ก็เห็นดูแล้วมีชะโดกวนอยู่นะครับชะโดกวนอยู่เดี๋ยวก็ลองตีเหยื่อปลอมไปเรื่อยๆกันเพื่อจะฟุกนะครับอยู่ตรงบ้านหามันไป2 คน เมื่อวานก็มาลงแล้วเหรอ เมื่อวานอะ อ๋อวันนี้วันที่2ดิ เมื่อเช้านี่เหรอ เมื่อเช้า โอ้โหเมื่อวานแป๊บเดียว เมื่อเช้า2 กระสอบกว่า โอ้โหเมื่อวานนี่หามกลับเลยอะ มา8-9 คน เมื่อวาน3 คน เออ ปลาจีนทั้งนั้นมันเพิ่งมาตั้งแคมป์ ใช่เขาบอกเขาตั้งแคมป์อยู่ข้างบนเนี่ยตรงโค้งเนี่ย ตรงบ้านอะไรพ่อหัวนะ เมื่อกี้ก็บอกเขาแล้วว่าไม่ให้ตกไม่ให้ลง ผู้ใหญ่ก็ไม่ให้ลงเขาไม่รู้ มันเคยลงมันงวดก่อนมันก็มาลง เขาบอกมาลงทุกปี มันมาทีไร เขามาลงทุกปี ผู้ใหญ่ไม่รู้ดิ ไม่รู้ก็บอกแล้วว่าผู้ใหญ่ก็ไม่ให้ลงเขาบอกไม่รู้สิ เขาบอกว่าไม่รู้ คงไม่มาแล้วล่ะถ้าเราบอกเนี่ย บอกแล้วผมมาถึงโอ้โหเรากระเต็มแล้วก็นั่งอยู่กันนี้2 คนก็เลยคุยกับเขาไง เราตกเล่นเรายังเพลินมั่งได้มั่งไม่ได้มั่งส่วนมากจะไม่ได้ไม่ตกมาได้ไว้ให้ลง เดี๋ยวผมจะไปฝึกซ้อมสปิลบ้างแล้วเนี่ยสงสัยตะกร้อจะไม่ได้กิน คืนนั้นทำหลุดตัวใหญ่ต้อง2-3 ตัว เนอะ นอนกับตะกอน ตรงเนี้ยนะ ผมว่า เหมือนบอกแล้วมันอยู่แถวนี้ นั่นไอโดเนี่ยแถวนั้นน่ะ โอ้โดู ไหน เห็นตัวเลยละ นู้นนะฝั่งนู้นเหรอ ตรงนู้นเนี่ยต้องยืนมุมนู้น มุมนู้นนะ ไอโดทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยตีผ่าไปนี้เลย ตีไม่ถึงอะดิ ถ้าตรงนู้นแล้วมันถึง ไปตีชะโดตรงนู้นดีกว่า เดี๋ยวโดน นี่ ไอโดขึ้นเห็นตัวแล้วนะ นั่นเบ็ดฝรั่งนะแต่6 โมงเช้ายังเงียบกริบ เบ็ดลาวอะ เจอตะคัดไง เจอตะคัด เนี่ยเดี๋ยวมันกินจะผมต้องขึ้น ดูแป๊บ มันมาแต่เมื่อวานเย็นแล้ววะ อย่าไปตีชะโดฝั่งนู้นดู ไอโดเย อันนี้ไอตัวนี้มันกินไหม ฮะ อันนี้มันกินไหมตัวเนี้ย ไม่รู้ไม่เป็น เหรอ พวกเด็กจะถามไอ้คนล่างน่ะ ชะโดมันกินไหมตัวเนี้ย โอ้ยไม่เหลือ ไม่เหลือ จะเอามันอยู่หรือเปล่าน่ะ เอาอยู่ไป ไม่เหลือแล้วเขาเอาปลาไหลเล่นกับมันยัง ไปขี่มอเตอร์ไซค์ดีกว่า ก็เหยื่อปลอมครับมีหลายตัวอยู่ ที่เตส่งมาให้นะครับ แต่ว่ามีหลายตัวนะใส่แบบอยู่แต่ลองอันนี้แหละตัวนี้มันดำน้ำลึกหน่อยเดี๋ยวต้องตีผิวน้ำไม่รู้ลองตีตัวแล้วกันครับก็วันก่อนเนี่ยผมก็เอาสปูนโอ้มีอันนี้ด้วย ติดแน่นอนเลยผมเอาตัวสปูนนะครับ ตีตรงนู้นที่ผมตกปลานั่นแหละก็ฟุกได้ชะโดมาเฉยเลยตัวหนึ่ง โอ้อยู่ตรงนู้นครับเราตีพิธีนี่เองโอ้โหนี่ครับต่อหน้าต่อตาครับเอาเลยครับปลาอะไรก็ไม่รู้ขึ้นเยอะแยะทำไมไม่กินเหยื่อปลอมเราใส่ยังไม่เวิร์กน้ำมันตื้นนะตรงนั้นนะแต่ปลาอยู่ฝนตกอีก โอเคเก็บเบ็ดกลับบ้านดีกว่าครับ ก็วันนี้ไม่ได้อะไรครับได้มาดูสัมผัสชีวิตครับที่หายไปก็เป็นอย่างนี้นะครับผมออกมาตกปลาทีไรก็ฟ้าฝนไม่เป็นใจแล้วก็ผลงานไม่มีก็เลยไม่ได้ลงครับก็ได้แต่คุยกับชาวบ้านเขารู้จักคนไปทั่วครับตอนนี้ก็ได้วิชาดีๆครับอีกหน่อยก็คงจะเป็นตกเป็นเดี่ยวดีกว่าครับสำหรับผมนะครับเป็ดไทย
ไตล์เราดีกว่า มาลองเบ็ดฝรั่งงานตะกร้อตั้งแต่เด็กแล้วก็ไม่เคยจะได้ปลากับเขาแล้วแต่ก็อยากจะตกนะครับผมพอดีมีอาจารย์เขาสอนก็เลยร้อนวิชาอยากจะมาลองครับลงทุนไปสัก200ครับค่าเหยื่อไม่ได้อะไรเลย จริงสู้เบ็ดเดียวไม่ได้ครับเก็บแล้วก็กลับบ้านครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ